เกิดมากับสายน้ำดุดดังลมหายใจเดียวกันฉันเด็กบ้านแหลมลุ่มแม่น้ำสุพรรณเรื่องราวนั้นฉันมากมีเที่ยวท่องล่องแม่น้ำแห่งวิถีชุมชนบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรีกับวัยรุ่นวัยเริ่มรักที่จะไปเรียนไปรู้ว่าเรื่องรักริมคลองของผู้คนในชุมชนนี้เป็นอย่างไรติดตามได้ในสายสีอิ่งเที่ยวนอกทาง